ลอดคืนที่8บ้านหลังนี้แหละที่เคยมีคนถูกฆ่าตายยกครัวจริงเหรอบ้านหลังนั้นเพิ่งจะมีคนเข้ามาอยู่ไม่นานนี้เองใช่แล้วแหละว่ากันว่าเมื่อ10 ปีก่อนบ้านหลังนั้นเคยมีครอบครัวหนึ่งที่เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่จากต่างจังหวัดเห็นว่าย้ายมาเพราะหนีอะไรสักอย่างแต่ก็หนีไม่พ้นสภาพของคุณพ่อนะถูกจับมัดมือมัดเท้าแล้วก็แขวนไว้ที่ราวบันไดเนื้อตัวนี่เต็มไปด้วยรอยฟกช้ำเลยเห็นตำรวจบอกว่าบาดแผลบางจุดก็เกิดขึ้นหลังจากที่ตายไปแล้วด้วยไม่รู้ว่าคนร้ายไปแค้นอะไรกันมาถึงต้องทำกันขนาดนั้นส่วนคนแม่นะถูกคนร้ายทุบแขนกับขาจนหักแล้วยังเอาถุงพลาสติกคลุมหัวรัดให้ขาดอากาศหายใจอีกตายอยู่ในห้องครัวแน่ที่เลวร้ายกว่านี้ก็คือสภาพของลูกชายไม่ต้องพูดถึงเลยเด็กตัวนิดเดียวเพิ่งจะอยู่ชั้นประถมตายแล้วเด็กประถมเองเหรอที่ถูกฆ่าใช่อายุน่าจะ 6-7 ขวบได้เห็นว่าเด็กคนนั้นถูกทำร้ายจนแทบจำเขาเดิมไม่ได้เลยล่ะตอนนั้นออกข่าวไปทั่วประเทศเลยนะเรื่องฆาตกรโหดฆ่ายกครัวแต่จนแล้วจนรอดเวลาผ่านไปเป็น10 ปีตำรวจก็ยังจับคนร้ายไม่ได้เลยไม่รู้ว่าทำงานกันยังไงเนาะเหตุการณ์สะเทือนขวัญประชาชนขนาดนี้ดันปล่อยให้ฆาตกรลอยนวลถึงว่าทำไมบ้านละแวกนี้ขายถูกเวอร์ที่แท้ก็เพราะเกิดเหตุคดีแบบนี้นี่เองน่ากลัวจริงๆเลยไม่น่าเชื่อเลยเนอะว่าจะเกิดเรื่องร้ายแรงขนาดนี้และยังมีคนกล้ามาอยู่บ้านหลังนี้อีกคนที่มาอยู่เนี่ยเขารู้ไหมนะแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดหรอกนะมันยังมีเรื่องเล่าต่อจากนั้นหาอะไรกันมันยังมีมากกว่านี้อีกเหรอกันแน่ละสิหลังจากที่เกิดเหตุฆาตกรรมน่ะคิดว่าไงล่ะมีคนตายก็ย่อมมีเรื่องผีปะหลังจากเกิดเหตุการณ์ไม่นานในละแวกนี้ก็มักจะได้ยินเสียงคนกรีดร้องดังออกมาจากบ้านหลังนั้นอยู่บ่อยๆบางทีก็เสียงร้องไห้บ้างเสียงร้องขอความช่วยเหลือบ้างทั้งที่บ้านหลังนั้นมันก็กลายเป็นบ้านล้างไปแล้วไม่มีคนอยู่แล้วสิ่งพวกนั้นจะมาได้ยังไงล่ะน่ากลัวใช่ไหมบางครั้งก็มีคนเคยเห็นว่ามีใครบางคนเดินวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนั้นด้วยล่ะว่ากันว่ามีอยู่คืนหนึ่งไฟในบ้านหลังนั้นก็เกิดติดขึ้นมาทั้งที่ไม่มีใครอยู่บ้านไฟก็น่าจะโดนตัดไปแล้วด้วยซ้ำมั้งที่น่าขนลุกคือมีคนเห็นเป็นเงาลักษณะเหมือนคนกำลังถูกแขวนคอด้วยเฮี้ยนขนาดนี้ทำเอาคนอื่นๆพากันขายบ้านหนีไปหมดแล้วเนี่ยแถวนี้ไม่มีแต่บ้านร้างๆอย่างที่เห็นนี่แหละโหน่าสงสารเจ้าของบ้านใหม่จังเลยนะต้องมาอาศัยบ้านผีสิงสวยแท้ๆณบ้านเดี่ยว2 ชั้นหลังหนึ่งชายหนุ่มร่างสูงโปร่งกำลังหยุดยืนอยู่หน้าประตูบ้านของเขาที่เพิ่งผ่านการซ่อมแซมหลังจากซื้อในราคาถูกมาเมื่อไม่นานตัวเขาเองก็พอจะได้รู้เรื่องราวในอดีตของบ้านหลังนี้ที่เคยถูกเล่ามาปากต่อปากบ้างแล้วแต่ตัวเขาเองก็ไม่ใช่ว่าจะงมงายเชื่อในเรื่องผีสางอะไรมากยิ่งเรื่องที่เล่าปากต่อปากแบบนี้ไม่แคล้วว่าจะเป็นเรื่องเสริมเติมแต่งเสียไม่ว่าเขาล้วงมือในกระเป๋าเพื่อควานหากุญแจบ้านแล้วจัดการไขเพื่อเข้าไปด้านในตอนนั้นเองก็มีเสียงสัญญาณข้อความเด้งเข้ามาในโทรศัพท์ของเขาชายหนุ่มหยิบมันขึ้นมาดูก่อนจะพบว่าเป็นข้อความจากเพื่อนสนิทที่ชื่อสันซึ่งได้รู้จักกันตอนเรียนมหาวิทยาลัยส่งมาว่าจะขอนอนค้างที่บ้านใหม่ของเขานั่นเองโจเมื่อเห็นข้อความจากสันก็ส่งสติกเกอร์ตอบกลับไปเพื่อบอกให้รู้ว่าเขารับทราบและตกลงให้เพื่อนมาค้างได้ก่อนจะเดินเข้าบ้านไปทางด้านของสัน
ชายหนุ่มกำลังหัวเสียกับสภาพการจราจรของกรุงเทพมหานครเมืองเทพที่สร้างการจราจรนรกแตกติดอันดับต้นๆของโลกยิ่งในช่วงวันศุกร์ต้นเดือนแบบนี้แทบไม่ต้องบอกเลยว่าการจราจรนั้นเป็นอัมพาตขนาดไหนชายหนุ่มนั่งเคาะพวงมาลัยรถพลางคิดอะไรเพลินๆตั้งแต่โจย้ายบ้านใหม่ซันเองก็ยังไม่เคยไปเยี่ยมเลยสักครั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้ตอนบ้านหลังเก่าเขาเคยไปนอนค้างด้วยกันบ่อยๆซึ่งมันเป็นแบบนี้ตั้งแต่ตอนเรียนมหาวิทยาลัยแล้วซันได้รู้จักกับโจในช่วงรับน้องพอได้พูดคุยกันก็พบว่าพวกเขามีอะไรหลายๆอย่างคล้ายคลึงกันทั้งอุปนิสัยความชอบไลฟ์สไตล์หรือแม้กระทั่งเรื่องครอบครัวทั้งโจและเขาต่างสูญเสียพ่อกับแม่ไปแล้วตัวเขานั้นเสียแม่ไปตั้งแต่เกิดส่วนพ่อหายสาบสูญไปตอนเขาอายุได้10 ปีทิ้งซันไว้กับญาติให้ส่งเสียเลี้ยงดูทำให้ต่างฝ่ายต่างเข้าใจความยากลำบากนั่นเป็นเหตุผลที่เขาสนิทกันได้อย่างรวดเร็วและคอยช่วยเหลือกันมาจนกระทั่งเรียนจบซันกำลังมองแผนที่ที่ปักไว้ในโทรศัพท์เพื่อใช้ในการเดินทางไปบ้านหลังใหม่ของเพื่อนซึ่งอยู่ห่างจากบริเวณนี้ไปราว10 กิโลเมตรแต่การจราจรอันแสนสาหัสที่ทำให้ระยะทางแค่นี้ต้องใช้เวลาเดินทางร่วมชั่วโมงกว่าจะไปถึงเขาจึงได้เปิดเพลงตามคลื่นวิทยุเรื่อยเปื่อยขณะกำลังรอรถเคลื่อนตัวแต่จนแล้วจนรอดเขาก็ยังขับรถไม่พ้นแยกไฟแดงอันแสนหฤโหดนี้สักทีเขาจึงเปลี่ยนคลื่นวิทยุไปฟังอย่างอื่นแทนบ้างแล้วในตอนนั้นเองเขาก็บังเอิญเปิดไปเจอคลื่นวิทยุหนึ่งที่ทำให้ซันหยุดฟังด้วยความสนใจทันทีเพราะมันเป็นคลื่นที่เกี่ยวกับการเล่าเรื่องผีต่อไปจะเป็นเรื่องเล่าจากทางบ้านนะครับเกี่ยวกับบ้านร้างในหมู่บ้านจัดสรรแถบสาทรซึ่งเคยเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมยกครัวเมื่อ10 กว่าปีก่อนแล้วเรื่องนี้ก็เคยตกเป็นข่าวครึกโครมในช่วงหนึ่งเลยนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญไปรับฟังกันดีกว่าครับซันเอะใจเล็กน้อยหลังจากที่ได้ยินเพราะมันเป็นย่านเดียวกันกับบ้านใหม่ที่เพื่อนสนิทของเขาเพิ่งซื้อไปเลยนี่นาอะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นสุดท้ายซันก็ได้นั่งฟังเรื่องเล่าจากบ้านหลังนั้นอย่างตั้งใจมันคือเรื่องราวขนหัวลุกเกี่ยวกับบ้านที่เคยเกิดเหตุฆาตกรรมยกครัวอย่างโหดร้ายและปัจจุบันก็ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายราวกับว่ามันหายเข้ากลีบเมฆจนไม่มีใครตามร่องรอยใดๆและเป็นหนึ่งในคดีสะเทือนขวัญจนทำให้ประชาชนตั้งคำถามถึงการทำงานของตำรวจว่าน่าเชื่อถือได้หรือไม่แม้ทางตำรวจจะพยายามอย่างหนักแต่สุดท้ายคดีนี้ก็ยังคงปิดไม่ได้จนเรื่องราวจางหายไปตามกาลเวลาทุกคนค่อยๆลืมเรื่องราวอันแสนโหดร้ายนี้ไปจนหมดแต่มันก็ยังมีเรื่องราวประหลาดเกี่ยวกับบ้านหลังนี้เพราะหลังจากที่เกิดเรื่องบ้านหลังนี้ก็ถูกปล่อยร้างแต่ก็มีเรื่องเล่าต่างๆนานาจนทำให้บ้านดังกล่าวถูกขนานนามว่าเป็นบ้านผีสิงและไม่มีใครกล้าซื้อต่อญาติของครอบครัวนั้นจึงปล่อยทิ้งร้างไว้แบบนั้นและในขณะที่ซันกำลังฟังอย่างตั้งใจก็มีเสียงข้อความจากโทรศัพท์จนทำให้เขาถึงกับสะดุ้งโหยงซันสะบัดด้วยความตกใจก่อนจะเห็นว่าข้อความนั้นมาจากเพื่อนสนิทของเขานั่นเองที่ส่งมาบอกว่าได้เตรียมอาหารเรียบร้อยแล้วไม่ต้องให้เขาซื้ออะไรมาชายหนุ่มถอนหายใจด้วยความโล่งอกเป็นจังหวะเดียวกันกับที่รถเริ่มเคลื่อนที่ได้ในตอนนั้นเองวิทยุที่ซันกำลังเปิดฟังอยู่นั้นก็พูดถึงชื่อย่อของหมู่บ้าน
ที่มีบ้านหลังนั้นอยู่ชื่อย่อและตัวอักษรนั้นทำให้ชายหนุ่มคิดตามก่อนจะชะงักเมื่อลองมองจุดปักหมุดในแผนที่ของเขาในโทรศัพท์ซันแอบคิดในใจว่านี่อาจจะเป็นเพียงความบังเอิญเท่านั้นเขาพยายามคิดในแง่ดีว่าเขาคงคิดมากเกินไปต้องเป็นเพราะเรื่องผีที่ได้ฟังแน่ๆซันพยายามคิดอย่างนั้นจนกระทั่งได้ไปเห็นสถานที่จริงกับตาตัวเองบ้านเดี่ยว2 ชั้นที่ตั้งตระหง่านตรงหน้าของซันมันทำให้ความรู้สึกชวนขนหัวลุกอย่างบอกไม่ถูกซันคิดวกวนอยู่ในหัวจนกระทั่งเห็นเพื่อนสนิทที่เดินยิ้มออกมาจากบ้านโดยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสท่าทางของเพื่อนดูมีความสุขดีไม่เหมือนกับคนที่กำลังมีเรื่องทุกข์ใจหรือคนที่ซื้อบ้านใหม่แล้วเจอเรื่องแปลกๆมันทำให้เขาเบาใจลงได้ไปเปราะหนึ่งบางทีเรื่องเล่าที่ได้ยินต่อๆกันมามันอาจจะไม่ใช่ที่นี่ก็ได้เมื่อซันเจอโจกับแซวเพื่อนที่กำลังเดินมาเปิดประตูบ้านเมื่อโจได้ยินดังนั้นก็หัวเราะแล้วตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงแจ่มใสก่อนจะบ่นเรื่องที่ซันมาช้าอาหารเย็นชืดไปหมดแล้วซันเองได้แต่ตอบรับด้วยเสียงเหนื่อยใจเพราะรถมันติดทั้งคู่คุยสัพเพเหระพลางเดินเข้าบ้านแล้วซันก็พูดถึงเรื่องบ้านของโจขึ้นมาโจบ่นเกี่ยวกับเพื่อนบ้านในละแวกนี้ที่มีเหลืออยู่เพียงไม่กี่หลังแต่ก็ยังจะชอบสอดรู้สอดเห็นเอาเรื่องบ้านเขาไปพูดต่อกันเสียหายจนเขาเบื่อหน่ายไม่อยากจะเสวนาด้วยหรือทำตัวเป็นเพื่อนบ้านที่แสนดีด้วยได้แต่เรื่องที่เหล่าบรรดาเพื่อนบ้านชอบเมาหมอยมากที่สุดคงหนีไม่พ้นเรื่องผีเมื่อซันได้ยินว่าเรื่องผีเท่านั้นเขาแทบจะปากในทันทีว่าเปลี่ยนใจไม่อยากค้างที่บ้านของโจแล้วโจแทบอยากจะเอามือไปตบกะโหลกเพื่อนสักทีแต่เขาก็ไม่ได้ทำเพราะรู้ว่าซันแค่พูดแย่เขาเท่านั้นก่อนจะบอกว่าตัวเขาเองอยู่มาเดือนหนึ่งแล้วก็ยังไม่เห็นจะเจออะไรอยู่สุขสบายและปกติดีพอได้ยินดังนั้นซันก็แกล้งถอนหายใจอย่างโล่งอกแบบหลอกๆจนเรียกเสียงหัวเราะของทั้งคู่ออกมาพร้อมกันทั้งคู่เดินเข้ามาในตัวบ้านทุกอย่างในนั้นดูปกติดีอาจจะไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์อะไรมากมายเนื่องจากเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่มีแค่เพียงของใช้จำเป็นหลักๆทั้งสองได้พูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบรวมไปถึงรับประทานอาหารและดื่มเบียร์ด้วยกันเสียงบางสิ่งบางอย่างดังออกมาจากห้องเก็บของใต้บันไดระหว่างที่พวกเขาดื่มสังสรรค์แอลกอฮอล์ที่เพิ่งจะเริ่มออกฤทธิ์ได้ไม่เท่าไหร่นั่นเองซันทำหน้าชงนหลังจากที่ได้ยินจึงถามเพื่อนไปด้วยความสงสัยโจลุกจากโต๊ะแล้วเดินไปหน้าห้องเก็บของพลางเปิดประตูในตอนนั้นซันเหมือนได้ยินเสียงกุกกักมาจากด้านในอีกครั้งก่อนจะเงียบหายไปพร้อมกับโจที่เดินหน้ามุยออกมาและบ่นว่าเป็นหนูบุกบ้านพลางถอนหายใจก่อนจะบอกให้ซันไม่ต้องสนใจแล้วรินเบียร์ให้เพื่อนก่อนจะยกแก้วชนต่อในกลางดึกคืนนั้นเองซันตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำกดดูสมาร์ทโฟนที่วางไว้ตรงหัวเตียงซึ่งบอกว่าเวลานี้เป็นเวลาตี 3แล้วก่อนจะเปิดไฟฉายเพื่อเป็นแสงสว่างนำทางไปยังห้องน้ำขณะกำลังเดินผ่านบันไดที่จะลงไปด้านล่างนั้นเขาก็ได้ยินเสียงของอะไรบางอย่างก่อนจะค่อยๆเดินย่องลงบันไดมาเพื่อตรวจสอบดูแสงสว่างได้ส่องไปเห็นเชือกเส้นหนึ่งที่ผูกไว้อยู่ตรงราวบันได
มันส่งเสียงดังเอียดอาร์เหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างทวงอยู่จนทำให้เชือกนั้นแกว่งชายหนุ่มค่อยๆไล่สาดแสงไฟจากไฟฉายลงไปด้านล่างก็มองเห็นเส้นผมของใครบางคนเมื่อลดสายตาลงมาก็เห็นว่าตรงรอบคอนั้นมีเชือกคล้องพร้อมผูกปมแน่นยังไม่ทันจะได้เห็นด้านหน้าสันกับขาแข้งอ่อนแรงจนพลาดตกบันไดลงมาข้างล่างกระแทกกับพื้นอย่างแรงจนเขาลุกแทบไม่ขึ้นเขาร้องด้วยความเจ็บปวดก่อนที่จะเงยหน้ามาเจอภาพตรงหน้าสิ่งที่ซันได้เห็นคือร่างของผู้ชายที่ถูกพันธนาการด้วยเชือกที่ข้อมือและเท้าตามเนื้อตัวปรากฏรอยฟกช้ำเป็นจ้ำเขียวทั่วทั้งตัวใบหน้าซีดและลิ้นจุกปากบวมเนื่องจากขาดอากาศหายใจวิญญาณดวงนั้นพยายามเปล่งเสียงร้องเมื่อเห็นว่าสันนั้นมองเห็นตนยิ่งทำให้ร่างแกว่งไกวจนเชือกที่รัดคอลั่นเสียงดังกว่าเดิมสลับกับเสียงร้องที่โหยหวนสันร้องรั่นด้วยความตกใจกลัวและพยายามจะถอยหนีแต่นั่นมันทำให้เขาได้ยินเสียงของอะไรบางอย่างที่กำลังคลืบคลานมาจากห้องครัวเมื่อเขาหันไปก็เจอกับร่างที่บิดเบี้ยวกำลังคลานเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆบริเวณศีรษะของมันถูกคลุมเอาไว้ด้วยถุงพลาสติกสีดำสนิทเมื่อได้มองเห็นมันชัดๆก็พบว่าร่างที่กำลังคลานมาอยู่นั้นเป็นร่างของผู้หญิงที่แขนและขาหักงอและมันกำลังตรงเข้ามาหาเขาด้วยท่าทีอันตรายความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องเล่าในบ้านที่เขาได้ยินมาจากในวิทยุนั้นย้อนกลับเข้ามาในหัวของชายหนุ่มทันทีหากมันเป็นไปตามเรื่องเล่าจริงๆวิญญาณก็น่าจะอยู่ในบ้านหลังนี้และวิญญาณก็ไม่ได้มีแค่สามีภรรยาคู่นี้เท่านั้นแต่มันยังมีอีกหนึ่งดวงช่วยด้วยช่วยหนูด้วยเสียงร้องเย็นยะยืกที่กำลังขอความช่วยเหลือก่อนที่เขาจะหันไปเจอกับร่างของเด็กที่ใบหน้าและกะโหลกศีรษะยุบพร้อมกับเลือดสีแดงสุดที่ไหลออกมาอย่างน่าสยดสยองสันกรีดร้องอีกครั้งจนแทบเสียสติมือพยายามพยุงร่างของตัวเองให้ลุกขึ้นหนีออกจากบ้านหลังนี้แต่มันก็ไม่สำเร็จเพราะอาการบาดเจ็บจากการลื่นตกบันไดดวงวิญญาณทั้งสามกำลังกรีดร้องอ้อนวอนขอให้ชายหนุ่มที่กำลังหวาดกลัวอยู่ช่วยไม่เพียงเท่านั้นดวงวิญญาณของแม่กับลูกยังขยับเข้ามาหาเขาจนอยู่ในระยะประชิดกลิ่นเหม็นเน่าจากซากศพประทะเข้ากับจมูกของชายหนุ่มจนเขาแทบอาเจียนสีหน้าสั่นซีดผืดด้วยความกลัวและอยากจะหนีไปจากบ้านหลังนี้เต็มทีในตอนนั้นเองเสียงฝีเท้าของใครบางคนก็เดินลงมาโจเดินลงมาพร้อมกับบอกให้วิญญาณเหล่านั้นหยุดหลอกสันเมื่อสิ้นเสียงพูดของโจดวงวิญญาณทั้งสามดวงก็สลายหายไปราวกับอากาศก่อนที่ชายหนุ่มจะยื่นมือไปหาเพื่อนที่ล้มอยู่บนพื้นเพื่อจะช่วยพยุงให้ลุกขึ้นสันตัวสั่นด้วยความกลัวและความไม่เข้าใจผสมปนเปกันไปหมดเมื่อโจเห็นหน้าเพื่อนก็พอจะเข้าใจจึงค่อยๆเล่าให้ฟังถึงความจริงในการที่เขาได้มาอยู่ในบ้านหลังนี้โจได้เล่าอีกว่าพ่อแม่และน้องของเขาถูกฆ่าตายในบ้านหลังนี้ตั้งแต่ที่เขายังเด็กตัวเขาเองตอนนั้นไม่ได้อยู่ที่นี่กับครอบครัวเพราะไปอยู่เป็นเพื่อนคุณย่าที่โรงพยาบาลเมื่อโจเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟังและสิ่งที่ผิดแปลกไปจากเรื่องเล่าของคนอื่นนั้นก็คือครอบครัวนี้ไม่ได้ถูกฆ่าตายทั้งครอบครัว
แต่ยังมีเขาที่เหลือเป็นลูกชายคนโตอยู่อีกหนึ่งคน นอกเหนือจากนั้นก็แทบจะเป็นไปตามเรื่องเล่าที่ได้ยินมาจากวิทยุแล้วโจยังถามซันต่ออีกว่าเคยสงสัยไหมว่าฆาตกรที่ฆ่าครอบครัวของเขาหายไปได้ยังไงทำไมตำรวจถึงได้ตามตัวไม่เจอทั้งที่พยายามตามหาแทบพลิกแผ่นดินแต่ก็สืบไม่ได้เลยว่าคนร้ายเป็นใครเมื่อซันได้ยินดังนั้นก็ตกใจแทบจะร้องไห้ออกมาเขาคิดว่าหรือโจจะเป็นฆาตกรโจสายหน้าพรางหัวเราะกับสิ่งที่ได้ยินจากปากของเพื่อนไม่อยากจะเชื่อเลยว่าซันจะคิดไปถึงขั้นนั้นเขาก็เพิ่งจะอายุแค่10 ขวบเองไม่มีปัญญาทำอะไรแบบนั้นหรอกโจอย่างเรียบเฉยแล้วเดินไปที่ใต้บันไดยืนพิงประตูห้องเก็บของก่อนจะกล่าวถึงสาเหตุที่ตำรวจจับฆาตกรไม่ได้เพราะลุงของเขาได้จับมันไว้แล้วเอามันมาทรมานอยู่ในบ้านหลังนี้พอคนร้ายถูกทรมานมากๆเข้าก็ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือบางทีพวกเพื่อนบ้านขี้เสือกได้ยินเข้าก็ลือกันไปต่างๆนานาว่าบ้านของเขาผีดุแต่ความจริงแล้วเสียงที่มันร้องขอความช่วยเหลืออย่างทุกข์ทรมานนั้นมันคือเสียงฆาตกรที่ฆ่าครอบครัวของเขาเองแหละก็อาจจะมีบ้างที่วิญญาณของครอบครัวเขาปรากฏมาให้เห็นนั่นก็ช่วยไม่ได้เพราะพวกเขาเองก็ตายอย่างทรมานเช่นกันซันอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมถึงไม่มีตำรวจกลับมาตรวจสอบในที่เกิดเหตุบ้างเพราะตัวบ้านก็ไม่ได้ใหญ่โตขนาดนั้นแทบไม่มีทางเป็นไปได้เลยหากมีการเข้ามาตรวจสอบอีกรอบแล้วจะหาตัวคนร้ายที่ถูกซ่อนไว้ในบ้านนี้ไม่เจอโจจึงคลายข้อสงสัยให้เพื่อนได้รู้ความลับอันดำมืดที่เขาปกปิดเพื่อนเอาไว้ว่าบ้านของเขามีห้องลับอยู่ตำรวจที่สนใจแต่การตามหาคนร้ายที่คิดว่าหลบหนีไปไหนแล้วด้านนอกไม่คาดคิดถึงเรื่องนี้หรอกเมื่อโจพูดจบก็หัวเราะออกมาเบาๆก่อนจะชวนเขาเดินไปที่ห้องลับพลางชี้ไปที่ขวดโหล4 ใบซึ่งในนั้นมีอวัยวะของมนุษย์ถูกดองเอาไว้ใบแรกคือมือทั้ง2 ข้างที่ถูกตัดขาดถึงส่วนข้อมือใบที่2คือส่วนเท้าทั้ง2 ข้างใบที่3คือหัวใจและใบสุดท้ายคือใบที่ใหญ่กว่าใบอื่นมันคือส่วนหัวของฆาตกรที่ถูกตัดคอแล้วดองเอาไว้เมื่อซันได้เห็นใบหน้าของมันก็แทบจะเสียสติแม้จะนานเพียงใดแต่เขาก็ยังจำได้ดีว่าศีรษะของฆาตกรชั่วนั่นคือพ่อของเขาที่หายสาบสูญไปนั่นเองฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ขอให้โชคดีคืนนี้ผีหลอก